สวัสดีครับทำกินเองกับคริสนะครับวันนี้หมูผัดกะปินะครับอาหารใต้ครับทำง่ายๆนะครับก่อนไปลงมือทำอาหารอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคริสทำอาหารฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจเราบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือเตรียมวัตถุดิบหลักๆนะครับเริ่มจากตะไคร้นะครับเราจะซอยก่อนที่จะเอาไปโขลกนะครับจะได้โขลกง่ายๆเนาะเอาเฉพาะส่วนอ่อนๆนะครับตามด้วยหัวหอมแดงครับซอยไว้แล้วก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยไว้โขลกกับกะปิส่วนที่2เอาไว้ผัดแล้วก็ส่วนที่3เอาไว้แต่งหน้าจานก่อนเสิร์ฟครับใบมะกรูดนะครับจะมี2ส่วนที่1คือฉีกส่วนที่2นะครับจะซอยเป็นฝอยละเอียดครับหมูครับวันนี้คือใช้เนื้อหมูสันคอนะครับเนื้อส่วนนี้จะนุ่มแล้วก็ไม่แห้งกระด้างนะครับเนื่องจากว่ามีมันแทรกเนาะหั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะครับตัดขวางเส้นกล้ามเนื้อนะเวลาทานจะได้ไม่เหนียวครับเรามาโขลกตะไคร้กันครับเราจะโขลกแค่พอหยาบๆนะครับเสร็จแล้วเติมกะปิลงไปครับโขลกให้เข้ากับตะไคร้เลยนะครับแล้วตามด้วยหอมแดงซอยครับโขลกพอหยาบๆเหมือนกันนะครับเติมพริกขี้หนูสวนลงไปครับโขลกแค่พอบุบนะครับตรงนี้ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็จะไม่ใส่ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาทุกอย่างลงผัดในไฟกลางนะครับผัดจนมีกลิ่นหอมนะครับพอน้ำมันกับกะปิเนี่ยแยกตัวจากกันเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วครับเติมเนื้อหมูลงไปผัดต่อนะครับผัดแค่พอตึงๆตัวนะครับแล้วเราจะลดไฟลงนะครับเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนเนาะแล้วก็หาฝามาปิดกระทะไว้นะครับวิธีนี้จะช่วยให้เนื้อหมูของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นไม่แข็งกระด้างนะครับปิดฝาไว้ประมาณ5นาทีพอครับพอครบ5นาทีลองเช็คดูว่าหมูของเราสุกหรือยังนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วก็ให้ชิมรสสักนิดหนึ่งนะครับแล้วค่อยปรุงรสกันครับวันนี้คริสปรุงรสด้วยน้ำปลากับน้ำตาลมะพร้าวนะครับกะปิของเราไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่เลยต้องใช้น้ำปลาช่วยครับแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสสักนิดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับชิมรสดูอีกทีนะครับถ้าโอเคแล้วก็เติมใบมะกรูดฉีกลงไปผัดให้หอมเลยนะครับแล้วก็เติมหัวหอมซอยส่วนที่2ลงไปผัดครับผัดแค่พอให้หัวหอมสุกนะครับแล้วก็ปิดไฟไปจัดจานเสิร์ฟกันได้เลยครับเราจะแต่งหน้าจานของเราด้วยหัวหอมซอยนะครับใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับเอาไว้เป็นลูกโดดเสิร์ฟคู่กับแตงกวานะครับใครมีผักแหนมชนิดอื่นก็จัดไปเลยครับแล้วก็มะนาวสักเสี้ยวหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับหมูผัดกะปิแบบทำกินเองกับคริสนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจเราบ้างนะครับใครอยากคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขกับหมูผัดกะปินะครับทุกคนบ๊ายบายครับ